วันนี้ครับเราอยู่กับคุณหมอเลียบครับนายแพทย์สุรพงศ์สืบวงศ์ลีครับประธานกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอิร์ธครับสวัสดีครับคุณโกครับวันนี้ขออนุญาตเรียกหมอเลียบนะคะเพราะว่าแบบว่าหลายๆคนก็ รู้จักกันดีอยู่แล้วในแวดวงต่างๆออกสื่อแบบหลายๆที่ด้วยนะคะก็มีมาอย่างยาวนานอย่างที่เอิร์ธบอกไปคือซอฟต์พาวเวอร์แน่นอนว่าเราอาจจะได้ยินมาแบบพักหลังๆเนี่ยค่ะประมาณสักปี2ปีหรือรัฐบาลชุดนี้อย่างเงี้ยค่ะก็มีการผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนค่อนข้างแบบเยอะมากๆถือว่าเป็นเหมือนพลังที่แบบส่งต่อเพราะว่าทุกอย่างเรามองว่าซอฟต์พาวเวอร์มันมีหลายด้านมากๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบของดีของไทยวัฒนธรรมต่างๆอันนี้ตัวจริงของเรามาอยู่ตรงนี้แล้ว เราต้องมาแบบว่าขีดเส้นแน่ๆว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรแล้วแนวทางในการดันสิ่งนี้ค่ะไปยังไงบ้างจริงๆคำว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็อาจจะมาพูดกันในระยะหลังๆอาจจะสัก 5-6 ปีหลังจากที่เราเห็นมิลลิขึ้นเวทีโคเชล่าแล้วก็เอาข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นเวทีซึ่งจริงๆแล้วเกร็ดที่มิลลิเอาข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นเวทีเนี่ยไม่ใช่โดยบังเอิญนะเป็นการวางแผนของคนที่พยายามจะผลักดันมิลลิไปสู่ระดับโลกนะครับซึ่งวันนี้มิลลิก็ไปสู่ระดับโลกได้ละล่าสุดเราเพิ่งเห็นงาน Head in the Clouds ที่มิลลิขึ้นเวทีกับบัวขาวบัญชาเมฆนะแล้วก็มีการโชว์ต่อยอะไรนิดหน่อยนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันมีคำหนึ่งก็คือเศรษฐกิจสร้างสรรค์ซึ่งคำนี้อาจจะคุ้นหูมากกว่าเพราะว่าเราทำกันมาตั้งแต่เมื่อ20 ปีที่แล้วสมัยก่อนก็คงจะได้ยินเรื่องเกี่ยวกับกรุงเทพเมืองแฟชั่นครัวไทยสู่ครัวโลกนั่นก็คือเราเริ่มต้นแต่มี 2546-47 ครับหรืออย่าง TCDC ศูนย์สร้างสรรค์และงานออกแบบเนี่ยที่อยู่ที่ไปรษณีย์กลางอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วเหมือนกันแต่ว่าด้วยวิกฤตการณ์ทางการเมืองเนี่ยทุกอย่างมันก็เลยชะลอชะงักไปนะครับแล้วก็กลับมาใหม่โดยที่พอทางรัฐบาลของท่านนายกเศรษฐาต่อด้วยท่านนายกแพทองธารเนี่ยก็เริ่มคิดว่าถ้าหากเราจะต้องทำอะไรที่จะพัฒนาประเทศต่อไปสร้างรายได้ใหม่ให้กับประเทศมีเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจใหม่เนี่ยเรื่องที่จะต้องคิดมากๆคือเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่าอย่างวันนี้ที่คุณเอิร์ธบอกคือวันนี้โลกมันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับเขาบอกว่าโลกวันนี้ก็อยู่ในเมื่อก่อนนี้เราจะคุ้นกับคำว่า VUCA VUCA แต่เดี๋ยวนี้มันมีคำใหม่คือ BANI BANI ก็คือ B คือ brittle โลกวันนี้มันเปราะบางมาก A คือ anxious สร้างความกังวลกระวายใจ N ก็คือ non linear คือทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบเป็นเติบโตเป็นเส้นตรงคือไม่มีใครคาดเดาได้แล้วก็ incomprehensible I ก็คือว่ามันไม่มีอะไรที่มันเบ็ดเสร็จทุกอย่างเมื่อคืออย่างตั้งแต่ยิ่งท่านประธานาธิบดีทรัมป์ท่านขึ้นมาสู่ตำแหน่งเนี่ยยิ่งคาดเดาไม่ได้เลยว่าเดือนหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องเผชิญแล้วยิ่งการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเองเนี่ยเมื่อก่อนนี้เราภาคภูมิใจว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางดีทรอยต์เอเชียศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ของเอเชียวันนี้เราจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ละโอกาสยิ่งพอมีนวัตกรรมทางด้าน EV จีนกลายเป็นผู้ผลิต EV ใหญ่ของโลกไปแล้วเนี่ยนั้นเรื่องของเครื่องยนต์ที่มันเป็นการใช้เครื่องยนต์แบบดั้งเดิมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอนาคตสดใสเหมือนเมื่อก่อนนี้หรืออย่างเทคโนโลยี AI ดิจิตอลต่างๆเนี่ยต้องยอมรับว่าเราเนี่ยคงจะต้องตามเอา AI เอาเครื่องมือทางด้านดิจิทัลทูลส์เนี่ยมาใช้เพื่อให้เราสามารถที่จะต่อยอดแต่เราไม่สามารถที่จะกลายเป็นผู้นำด้าน AI ด้านดิจิทัลได้ดังนั้นอะไรที่เราสามารถที่จะฝากความหวังเป็นทางรอดให้กับประเทศไทยบอกว่าที่เราได้คุยกันในที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกมีอยู่2เรื่องเท่านั้นเรื่องแรกก็คือเรื่องอาหารที่ไม่ใช่เกษตรกรรมด้วยนะเพราะว่าเราเป็นประเทศเกษตรกรรมก็จริงแต่ว่าเรื่องของอาหารเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะรุกออกสู่ตลาดโลกได้อย่างมีพลังแต่ครัวไทยสู่ครัวโลกถ้าหากมีพลังจริงเนี่ยมันต้องไม่ใช่มีแค่ 20,000 ร้านอาหารทั่วโลกมันควรจะต้องเป็นแสนร้านนี้เป็นต้นนะครับงั้นเรื่องอาหารเนี่ยอาจจะต้องเริ่มคิดใหม่ว่าเราจะผลักดันให้จากเกษตรกรรมที่เป็นวัตถุดิบเนี่ยกลายมาเป็นอาหารซึ่งเป็นวัฒนธรรมของเราที่ทุกคนชื่นชมมีต้มยำกุ้งมีผัดไทยมีพะแนงอะไรพวกนี้นะให้ออกไปสู่ประเทศต่างๆทั่วโลกเป็นรสชาติที่ทุกคนชื่นชมได้อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับการใช้ทักษะสร้างสรรค์เพราะทักษะสร้างสรรค์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเครื่องจักรทำได้ทั้งหมดเครื่องจักรอาจจะเรียนแบบได้บางอย่างแต่ว่าพอทักษะสร้างสรรค์เนี่ยมันต้องใช้คนใช้มือ
แต่พวกเราเนี่ยเราจะเห็นแบบคนแก่คนเฒ่าปุถุชนเนี่ยทำจักษาอะไรต่างๆใช้ลงรายละเอียดมากมาย แต่ว่าการออกแบบหรือสิ่งที่เอามาทำเพื่อจะเพิ่มมูลค่าออกไปทั่วโลกเนี่ยมันยังไม่มีการคิดเชิงเป็นระบบเนี่ยเราถึงได้กลับมาว่างั้นทางออกคือเราจะต้องทำเอาวัฒนธรรมของเราที่ดีเด่นอาหารไทยวัฒนธรรมแฟชั่นไทยผ้าไทยมวยไทยเอามาแล้วก็คิดเชิงระบบให้มันออกไปสู่ระดับโลกให้ได้นี่เป็นที่มาที่ไปว่างั้นเราต้องสร้างซอฟต์พาวเวอร์ความหมายซอฟต์พาวเวอร์คนก็จะบอกว่ามันคืออะไรล่ะคือพูดกันแบบเข้าใจป่ะตรงคำว่าซอฟต์พาวเวอร์มันหมายว่าอะไรคือบางคนอาจจะเวลาผมพูดว่าซอฟต์พาวเวอร์คือเรื่องเสน่ห์เรื่องความรักเนี่ยคนอาจจะหัวเราะออกแต่จริงๆแล้วนี่คือรากฐานเลยคนมักจะพูดถึงโจเซฟไนน์ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ที่ฮาร์วาร์ดที่เป็นคนทำให้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันดังไปทั่วโลกได้ไปดูหนังสือซอฟต์พาวเวอร์ของโจเซฟไนน์เนี่ยโจเซฟไนน์จะพูดอยู่คำนึงตลอดเวลา attraction ก็คือเสน่ห์นั้นถ้าหากเราจะทำให้คนอื่นเขารักเราต้องมีเสน่ห์รักเราแล้วเราบอกให้เขาทำอะไรก็ทำหมดอ่ะ คุณเอิร์ธรักใครเขาบอกให้เราทำอะไรเราก็ทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นซอฟต์พาวเวอร์คือการที่เราทำให้คนอื่นสังคมอื่นประเทศอื่นทำตามสิ่งที่เราอยากให้เขาทำนั้นวันนี้เราถึงบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์ถึงเป็นน่าจะเป็นทางรอดไม่กี่ทางที่เหลืออยู่ของประเทศไทยเหมือนเรามีอิทธิพลต่อเขาแต่เราไม่ได้มีอิทธิพลต่อเขาในด้านที่เราเหนือกว่าแต่ในเมื่อเวลาเราทำอะไรแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขายอมรับเราเขาทำตามหรือมันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของเราในด้านดีภาพลักษณ์ของประเทศในด้านดีพวกนี้ได้ไหมได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคนหนึ่งเนี่ยจะทำตามสิ่งที่คนอื่นบอกเนี่ยมีทางเลือกไม่กี่ทางหนึ่งกลัวก็เลยทำที่สองคือเอาเงินฟาดหัวก็เลยทำอันที่สามคือเพราะรักอ่ะอยากจะให้คนที่เรารักเขารักตอบเรานั่นแหละเขาบอกให้ทำอะไรเราก็ทำหมดนะนี่คือตัวอย่างซอฟต์พาวเวอร์น่าจะเป็นอย่างที่สามใช่ครับแล้วอย่างฟังที่คุณหมอบอกเนี่ยอย่างอาหารหรืออย่างเกษตรหรือว่าหลายๆด้านเนี่ยผมมองว่าเหมือนเราอ่ะอยากจะเปลี่ยนความที่เราทำเป็นบิสเนสธรรมดาเนี่ยเป็นอินดัสทรีถูกไหมครับคุณหมอเพราะว่าจากอาหารที่คุณหมอว่าไม่ใช่แค่เกษตรไม่ใช่แค่ถ้าเราอยากทำให้อาหารไทยสู่ครัวไทยสู่ครัวโลกเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเหมือนกับแบบมี 20,000 ล้านแต่มีแสนล้านซึ่งนั่นแปลว่ามันคือฟู้ดอินดัสทรีใช่ครับนั่นแหละฮะคือถ้าเรามีสิ่งที่เป็นแบบมรดกตกทอดที่ดีมากๆเลยเราจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ยังไงนะฮะนั้นที่ผ่านมาเราปล่อยไปตามถ้าเป็นศัพท์เป็นแบบเชิงแบบรุ่นใหม่หน่อยตามออร์แกนิกปล่อยไปตามออร์แกนิกแต่ถ้าพูดไปตามตรงคือปล่อยไปตามยถากรรม คือมันเป็นอะไรก็ช่างมันให้มันทำไปซึ่งบอกมันไม่ได้แล้วยิ่งถ้าบอกว่าในภาวะตอนนี้ที่เราต้องการที่จะได้ทางรอดที่สำคัญเนี่ยเราจะต้องวางแผนทั้งระบบนั่นถึงเป็นเหตุที่เราบอกว่าถ้าเราจะทำซอฟต์พาวเวอร์ให้ได้ผลเนี่ยเราต้องคิดใหม่เลยว่า1ต้องสร้างคนสร้างนักรบซอฟต์พาวเวอร์ให้ได้2คือต้องสร้างอุตสาหกรรมต้องทำให้ระบบนิเวศของอุตสาหกรรมต่างๆที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมีความเข้มแข็งและ3คือสร้างตลาดระดับโลกสร้างคนสร้างอุตสาหกรรมสร้างตลาดระดับโลกนั่นเป็นที่มาที่ไปบอกว่าเราจะต้องมีโครงการ1ครอบครัว1ซอฟต์พาวเวอร์ทำไมถึงบอกต้อง1ครอบครัว1ซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่าถ้าเราจะทำซอฟต์พาวเวอร์ให้กลายเป็นทางรอดของประเทศไทยเนี่ยเราจะต้องทำให้ทุกๆคนเนี่ยได้มีโอกาสจากการใช้ซอฟต์พาวเวอร์นั้นในชีวิตของเขาคนอยากเป็นเชฟเหรอก่อนหน้านี้อยากจะเรียนเชฟไม่รู้จะเรียนที่ไหนค่าเรียนก็แพงคราวนี้เราจะสอนให้คุณเป็นเชฟได้ฟรีมันจะมีโครงการ1หมู่บ้าน1เชฟอาหารไทยอบรม 70,000 คนแต่ไม่ได้บอกว่าจะมีแค่เชฟ 70,000 คนเท่านั้นเราเชื่อว่าพอหมู่บ้านนี้มีคนที่เป็นเชฟมีชีวิตที่ดีขึ้นมีโอกาสไปทำงานต่างประเทศด้วยคนในหมู่บ้านนั้นก็จะอยากเป็นเชฟด้วยนั้นก็จะเรียนรู้ถ่ายทอดซึ่งกันและกันนะครับหรืออย่างคนอยากเป็นนักมวยอย่างตะวันฉายอย่างเงี้ยต่อยมวยได้7 ขวบวันนี้เป็นนักมวยเรือนล้านเรือน10 ล้านแล้วมีคนอยากเป็นอย่างตะวันฉายบ้างแล้วจะไปหาครูมวยที่ไหนตอนนี้เราเปิดค่ายมวย400 กว่าค่ายมีครูมวยประจำพร้อมที่คุณอยากจะไปเรียนเลยถ้าคุณคิดว่าคุณมีพรสวรรค์อยากจะเป็นนักมวยแล้วมีครูมวยอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็สามารถจะไปเรียนได้หรือคนอยากจะเป็นนักสร้างหนังเห็นอย่างคุณอภิชาติพงษ์เห็นอย่างคุณรัชภูมิได้รางวัลจากเมืองคานอยากจะเป็นนักสร้างหนังบ้างเมื่อก่อนนี้ต้องไปเรียนเฉพาะในคณะที่สอนเรื่องการถ่ายทำภาพยนตร์ตอนนี้คุณมะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีรกุลผู้กำกับชื่อดังเนี่ยก็มาจับเป็นคอร์สสำหรับนักเรียนที่ใช้ว่าตัว Cinebridge แล้วมีคอร์สสำหรับนักศึกษาที่เป็นฟิล์มแคมป์อย่างเงี้ยเป็นต้นก็สามารถจะเรียนแล้วก็ทำหนังสั้นแล้วเราก็จะเอาหนังสั้นเหล่านี้มา
ประกวดแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศด้วยให้กำลังใจงั้นการสร้างคนเนี่ยเราถึงบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์มันก็ไม่ต่างกับฮาร์ดพาวเวอร์คือฮาร์ดพาวเวอร์ถ้ามีทหารสัก1 ล้านคนโอ้โหประเทศนั้นคงน่าเกรงขามแน่งั้นถ้าเรามีนักรบซอฟต์พาวเวอร์สัก20 ล้านคนเราตั้งเป้า20 ล้านคนงั้นจะไปแบบมีร้านอาหารทั่วโลกได้เนี่ยมีเชฟรองรับแน่ๆอยากจะมีครูมวยไปเป็นโค้ชมวยไทยทั่วโลกก็ไปได้อย่างนี้เป็นต้นมันทำไมถึง20 ล้านคนอยากตั้งคำถามว่าทำไมถึงใช้ตัวเลข20 ล้านคนมันทะเยอทะยานมากไปไหมนี่เป็นเป้าหมายที่ทะเยอทะยานจริงแต่ว่าเป้าหมายที่เราอยากไปถึงเพราะว่าประเทศนี้มีครอบครัวประมาณ20 ล้านครอบครัวถ้าเราอยากให้อย่างน้อย1 คนในครอบครัวได้มีโอกาสเรียนแล้วก็กลายเป็นเสาหลักให้ครอบครัวเนี่ยเราต้องเทรนให้ได้20 ล้านคนจะเทรนออนไซต์ก็ได้เทรนออนไลน์ก็ได้อันนี้คือการสร้างคนแต่พอเรื่องสร้างอุตสาหกรรมเนี่ยโอ้มีเยอะแยะมากมายอย่างตัวอย่างคือภาพยนตร์ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องเกี่ยวกับการจัดเรตติ้งห้ามฉายโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นปัญหาเราก็ไปแก้ใหม่หมดเลยจัดเรตติ้งต่อไปเนี้ยให้จัดเรตติ้งโดยคนที่เป็นคนดูจริงๆคือเอกชนมาช่วยกันดูเรตติ้งให้ตัวเองคือทำกันในประเทศอื่นอย่างอเมริกานี่ครับหรืออย่างมีปัญหาเรื่อง one stop service จะต้องติดต่อนู่นนี่แน่นมากมายหลายองค์กรเราก็ทำ one stop service หรืออย่างเรื่องเกี่ยวกับการมีเงินทุนเราก็ให้เงินทุนตั้งเป็นกองทุน220 ล้านปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็จัดสรรให้กับคนที่อยากจะทำภาพยนตร์ที่เขามีบทที่ดีมีโอกาสจะไปสู่ตลาดโลกกันก็ให้เงินไปนี่เป็นตัวอย่างคือเราก็พยายามสร้างอุตสาหกรรมแล้วสุดท้ายที่บอกไปสร้างตลาดระดับโลกตัวอย่างภาพยนตร์คืออย่างที่ไปที่เมืองคานไปที่เมืองคานผมไปกับทางคนในวงการภาพยนตร์เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยเห็นเลยเขาบอกว่านี่คือปีที่วงการภาพยนตร์ไทยเนี่ยคึกคักที่สุดในคานไม่เคยเห็นอย่างนี้มา20 ปีแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยเนี่ยมีเวทีพูดถึงเรื่องอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเนี่ยบนเวทีที่เมืองคานด้วยแล้วนอกจากนั้นเราไปประกาศว่าเราจะทำเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติกรุงเทพ BKIFF ปีหน้าทุกคนฝรั่งตื่นเต้นมากว่าอ้าวโอ้นี่เราจะมีเทศกาลภาพยนตร์ระดับโลกอีกแห่งหนึ่งในกรุงเทพแล้วยิ่งใหญ่มากใช่อ่ะจากที่ฟังคุณหมอมาเหมือนกับทั้งผลักดันทั้งอุดรอยรั่วทั้งแบบเต็มที่มากเสริมศักยภาพต่างๆแต่สิ่งที่สำคัญมากๆคือแรงบันดาลใจกับการเปิดใจพูดถึงถ้าเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะคะแล้วไทยตอนนี้ค่ะสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอว่าตัวซอฟต์พาวเวอร์เรากับโอกาสที่มีทิศทางเป็นยังไงบ้างคะครับแล้วหลังจากเราปล่อยให้ซอฟต์พาวเวอร์ด้านต่างเราเป็นไปตามยถากรรมมา20 ปีนะครับงั้นตอนนี้พอเราเริ่มลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าเราจะเอาจริงเอาจังแล้วเนี่ยเพราะว่าได้รับการตอบรับจากเพื่อนจากมิตรทั่วโลกนะครับคือต้องมองอย่างหนึ่งว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยที่เขามีจัดอันดับคนนั้นระดับนั้นคนนั้นระดับนี้เนี่ยนึกว่าแข่งขันกันไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยคนในวงการไม่ภาพยนตร์ดนตรีโน่นนี่นั่นเขาทำงานร่วมกันอย่างภาพยนตร์ที่เพิ่งชนะเนี่ยผีใช้ได้ขาดยูสูโกของคุณรัชภูมิเนี่ยไม่ใช่เป็นเงินทุนจากประเทศไทยเท่านั้นเงินทุนจากประเทศต่างๆเนี่ยที่เขาเห็นโอกาสเขาก็มาร่วมลงทุนไปด้วยนั้นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยหมายความว่าถ้ามีคนเก่งมีทาเลนต์ที่มีความสามารถทุกคนอยากจะมามีโอกาสที่จะร่วมกันได้ทำให้โอกาสนั้นเนี่ยมันเติบโตไปได้นะนั้นข้อหนึ่งเลยที่ต้องคิดไว้คือว่าซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่เป็นการแข่งขันเอาเป็นเอาตายระหว่างประเทศซอฟต์พาวเวอร์คือโอกาสในการนำวัฒนธรรมของประเทศต่างๆหรือเอาของเราถ้าในเราคือประเทศเราเนี่ยแล้วคนอื่นเขาเห็นโอกาสก็มาร่วมพัฒนาต่อยอดกันได้ด้วยนะครับอันที่2ที่สำคัญมากเลยผมว่าเป็นจุดที่แตกต่างของประเทศไทยคือว่าต้องให้เอกชนนำรัฐบาลสนับสนุนคือที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลเองตั้งโครงการเองทำเองคิดเองถามว่าก็ถูกไหมก็มีถูกบางส่วนแต่บางส่วนอาจจะไม่ถูกต้องอาจจะไม่ตรีตรงจุดตรงเป้าที่มันมีปัญหาจริงๆนั้นพอเริ่มต้นทำซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเราถึงบอกว่าขอให้เอกชนเนี่ยมาร่วมกันทำเต็มที่นี่คือโอกาสสำคัญถ้าคุณอยากเห็นอุตสาหกรรมของคุณเติบโตเนี่ยคุณต้องมาทุ่มเทนะรัฐบาลเนี่ยมีงบประมาณมีทรัพยากรสนับสนุนแต่ถ้าหากจะถามว่าเพนพอยต์ปัญหาของอุตสาหกรรมคุณคือตรงไหนคุณแหละเป็นคนที่รู้ดีที่สุดงั้นคุณต้องมาช่วยขับเคลื่อนนั้นเราถึงได้มีตัวกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์แวร์ชาติที่มาจากอุตสาหกรรมต่างเนี่ยที่เป็นตัวจริงส่วนจริงในวงการอย่างเช่นของภาพยนตร์ก็คือคุณชายอดำหมอรัชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลหรืออย่างท่าเฟสติวัลก็คุณชราทิพย์จูตระกูลอย่างเงี้ยที่เป็นเจ้าของสยามพิวัตรหรืออย่างถ้าหากเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนังสือก็จะมีคนในวงการหนังสือคุณธีรพัฒน์เจริญสุขนี่เป็นต้นคนเหล่านี้ถามว่า
เขามีอาชีพการงานที่ดีไหมมีผมเอาเงินไปจ้างเขามาเป็นเงินเดือนไหมไม่มีทาง หลายคนเนี่ยเงินเดือนหลายแสนเขาไม่มาทำหรอกถ้าเขาไม่เชื่อว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยจะช่วยขับเคลื่อนได้แล้วบอกว่าพอเขาทำงานเนี่ยทำกันอย่างเอาจริงเอาจังมากคุณชายดำเนี่ยถึงขนาดบอกว่านั่งประชุมกันทุก4-5 ทุ่มประชุมที1-6 ชั่วโมงเงี้ยทุกสัปดาห์อย่างนี้เป็นต้นถามว่าเอาอะไรมาจ้างเขาไม่มีทางอยู่แล้วแต่นี่คือสิ่งที่เราบอกว่าถ้าหากคุณอยากจะทำให้ซอฟต์พาวเวอร์ในแวดวงของคุณเนี่ยเติบโตคุณต้องทุ่มเทแล้วเราก็ทำตามที่สัญญาจริงคือเอกชนเป็นคนนำรัฐบาลมีที่สับสนอันนี้คือเป็นจุดที่แตกต่างแล้วก็ผมเชื่อว่าโมเดลแบบนี้ยังไม่มีใครทำในทั่วโลกเลยเพิ่งมีอังกฤษมันเพิ่งประกาศทำ UC Soft Power UK Soft Power Council โดยที่มีเอกชนเนี่ยมาร่วมอยู่ในสภา Soft Power ด้วยเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับครับถ้าจะพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยอีกคำหนึ่งที่ตามมาเนี่ยสำหรับพวกเราเนี่ยได้ยินกันบ่อยมากช่วงหลังคือทักก้าทักก้าเนี่ยผมอาจจะสอบถามหน่อยหนึ่งเพื่อให้คนที่รับชมเนี่ยรู้ว่าทักก้าเนี่ยมีหน้าที่อะไรแล้วมีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ของไทยยังไงบ้างครับทักก้าเป็นองค์กรที่เราตั้งใจว่าอยากจะให้เกิดขึ้นเพื่อให้งานเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเติบโตต่อไปอย่างยั่งยืนคือถ้าเปรียบเทียบอุปมาใหม่ก็คือเหมือนอย่างตอนที่เราทำเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรคตอนที่ออกแบบว่าจะมีการจัดสรรงบประมาณใหม่ตามประชากรว่าขึ้นทะเบียนอยู่ที่ไหนก็ได้ที่นั่นก็จะได้งบประมาณเพิ่มมากขึ้นนะเราก็เกรงเหมือนกันว่าถ้าเกิดรัฐบาลพ้นจากการเป็นรัฐบาลไปแล้วไม่ได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกนโยบายนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านั่นถึงเป็นที่มาที่ไปว่าเราต้องมีพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโดยที่มีสปสช.สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะยั่งยืนเช่นเดียวกันเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำซอฟต์พาวเวอร์ในวันนี้ถูกทางแล้วมันพิสูจน์ได้ที่ก่อนหน้านี้งบประมาณซอฟต์พาวเวอร์ที่เราบอกว่าเอ๊ะเมื่อก่อนนี้มีเท่าไหร่เคยไปเก็บรวบรวมข้อมูลมา 2-3 ปีที่ผ่านมาก่อนที่รัฐบาลชุดนี้จะเข้ามาเนี่ยใช้เงินกันประมาณ 5,000-6,000 ล้านเกี่ยวกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์แล้วนะแต่ทำไมมันไม่เกิดอะไรขึ้นล่ะเพราะว่าเป็นลักษณะที่กระจายออกไปตามหน่วยราชการต่างๆและต่างคนต่างทำไม่มียุทธศาสตร์ร่วมกันนะครับนั้นตอนที่เราเข้ามาทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยครับก็มีการตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติซึ่งท่านนายกเป็นประธานมีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องประมาณ8 ท่านเนี่ยมาเป็นกรรมการด้วยมีภาคเอกชนที่เป็นผู้รับผิดชอบอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมาเป็นกรรมการอันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นหน่วยงานหรือเป็นคณะกรรมการที่ทำระยะเปลี่ยนผ่านแต่ว่าคณะกรรมการแบบนี้มันตั้งง่ายล้มง่ายงั้นถ้าหากเราอยากจะให้ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันเดินหน้าเต็มตัวได้เนี่ยมันต้องมีองค์กรที่เหมือนกับเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงองค์กรนี้เราที่คุณบอกทักก้าคือ Thailand Creative Culture Agency คือเราตั้งชื่อนี้เพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าหากเราเป็นประเทศที่จะขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์เป็นทางรอดของประเทศไทยได้เนี่ยต้องมีองค์กรที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้โดยตรงนะฮะงั้นองค์กรอย่างเงี้ยในบางประเทศเขามีตั้งขึ้นแล้วงั้นอย่างเช่นในเกาหลีใต้เนี่ยมีการตั้งองค์กรชื่อว่า KOCCA Korean Creative Content Agency นะฮะแต่ของเขามีหลายองค์กรมีทั้งKorean Cultural Center ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีด้วยนะครับกับประเทศไทยเนี่ยเรามองว่าทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยจะอยู่ภายใต้องค์กรเดียวที่เราเชื่อว่าจะเป็นการบูรณาการทุกๆเรื่องทั้งงบประมาณทั้งคนทั้งยุทธศาสตร์เนี่ยมาทำให้เราขับเคลื่อนไปอย่างมีพลังนะนั้นเราก็จะตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาแต่ต้องมีพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องตอนนี้พระราชบัญญัติวัฒนธรรมสร้างสรรค์เนี่ยได้นำเสนอเข้าไปเตรียมเข้าสู่ครม.แล้วงั้นถ้าหากมีพระราชบัญญัติส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์เกิดขึ้นผ่านสภาเขาจะมีการตั้งองค์กรสำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์หรือทักก้าเกิดขึ้นก็เชื่อว่าก็จะคล้ายๆสปสช.พอไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลกี่ชุดรัฐบาลจะเป็นมาจากใครก็ตามเนี่ยสำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ก็จะยังอยู่ถ้าใครอยากจะล้มสำนักงานนี้ก็ต้องไปล้มในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อความยั่งยืนเพื่อต่อยอดนโยบายของที่เริ่มกันมาเนี่ยผลักดันแล้วก็ตั้งความตอนนี้ซึ่งอันเนี้ยเอกชนหลายคนที่ทำงานด้วยกันตอนนี้บอกว่าตกลงทักก้าเกิดแน่ใช่ไหม เพราะทักก้าไม่เกิดเนี่ยเขาก็ไม่มั่นใจว่าตกลงแล้วเกิดมีปัญหาอุบัติเหตุทางการเมืองแล้วเนี่ยยังจะทำงานกันอย่างนี้ต่อได้หรือเปล่าอย่างนี้นะครับแสดงว่ารัฐบาลนี่คิดมาแบบ
ดีแล้วคิดมารอบคอบแล้วว่า ครับ อ่ะว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องแบบว่าผลักดัน แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่ามันจะเป็นตัวที่สามารถแบบว่าผลักดันประเทศ หรือว่ากำหนดทิศทางประเทศได้เลยนะคะ ใช่ครับ เพราะว่าคือ1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าในหลายวงการเนี่ยเขาเริ่มเห็นแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วนะครับที่ชัดพูดได้เต็มปากเต็มคำคือวงการภาพยนตร์ตอนนี้วงการภาพยนตร์คึกคักมากล่าสุดมีคนเอาสถิติของรายได้มาให้ผมดู เพราะว่าในปี 2067 เนี่ยรายได้จากภาพยนตร์ไทยในการฉายในโรงภาพยนตร์นี่นะฮะสูงกว่าภาพยนตร์ต่างประเทศแล้ว 50% เป็นรายได้จากภาพยนตร์ไทย แล้วก็ภาพยนตร์ไทยวันนี้ออกไปสู่ระดับอาเซียนเป็นที่นิยมอย่างที่หยด2เนี่ยฮะคุณณเดชน์เนี่ยดังในเวียดนามแล้วก็ที่หยด2เนี่ยรายได้800 ล้านเขาคิดว่าที่หยด3เนี่ยจะเกินอาจจะเป็น1,000 ล้านนี่เป็นต้นงั้นเราจะได้เริ่มเห็นว่าภาพยนตร์ไทยเนี่ยเริ่มออกสู่ตลาดโลกแน่นอนละในอาเซียนได้แน่ๆแล้วเราอยากจะไปในต่างประเทศอย่างหลานมากก็เป็นที่นิยมไปไม่ใช่แค่ในเอเชียในอเมริกาด้วยครับ แปลว่านี่คุณหมอบอกใบ้แล้วนะว่าจะมีที่หยด3นะ ที่หยด3เขาไปออกบูธที่เมืองคานแล้ว ค่ะ มี มาแล้ว ป้ายที่หยด3ชัดเจนแล้ว แปลว่าจริงๆเนี่ยGhost Movie หนังแบบ Scary Movie ในไทยเป็นสากลได้เหมือนกันนะคุณหมอ ในเมืองคานนะฮะบูธต่างๆที่ไปเอาภาพยนตร์ไทยไปหาผู้ร่วมทุนหรือเอาไปหาคนที่จะเอาไปฉายในประเทศต่างก็ดีเนี่ยผมคิดว่า 80% เป็นหนังผีหนังฮอร์เรอร์นี่คือ DNA ของหนังไทยไปแล้วที่ทำให้คนรู้สึกว่าถ้าอยากจะดูหนังผีหนังแบบสยองขวัญเนี่ยต้องมาที่ภาพยนตร์ไทยอีกอันหนึ่งคือบอยเลิฟเกิร์ลเลิฟนี่ไม่ต้องพูดถึงอันนี้ก็ไปไกลละแต่ที่ผมอยากจะเห็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของภาพยนตร์ไทยสายแนวบู๊นะฮะเพราะว่าองค์บากเนี่ยบุกเบิกภาพยนตร์ไทยออกไปสู่ต่างประเทศใช่ไหมแล้วทำให้มวยไทยดังมาถึงวันนี้ได้ วันนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วมีจอห์นวิกใช่ไหมมีโน่นนี่นั่นคือศิลปะมวยไทยเนี่ยถ้าหากเราส่งเสริมอย่างจริงจังนะเราสามารถจะใช้ภาพยนตร์ไทยเนี่ยสร้างทำให้เกิดความชื่นชมของมวยไทยได้อีกเยอะเลย เพราะว่ามองในทางกลับกันหนังไทยไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหมครับไปอยู่ในเวทีโลกสายตาชาวโลกในทางกลับกันหนังดังใหญ่ๆก็มาถ่ายทำที่ไทยไม่ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวไวท์โลตัสอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราพยายามส่งเสริมอุตสาหกรรมโดยการที่ไปปรับแก้เขาเรียกว่าเป็น cash rebate นะ cash rebate คือถ้าหากใครมาถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยเนี่ยสมมุติคุณลงทุน100 ล้านเราคืนให้คุณ30 ล้านเป็น 30% งั้นก็ดึงดูดให้ภาพยนตร์ต่างประเทศมาถ่ายทำในประเทศไทยเนี่ยเยอะขึ้นอย่างล่าสุดก็จะมี Jurassic World ที่เข้ามาถ่ายทำ The Alien อะไรพวกนี้เป็นต้น White Lotus อันฉายไปแล้วนะครับแล้วเราเชื่อว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็มีคนในวงการภาพยนตร์ไทยบอกว่าแล้วกองถ่ายภาพยนตร์ไทยล่ะควรจะได้แคสรีเวทไหมกำลังทำกันบ้านกันอยู่ครับเป็นอนาคตที่สดใสของวงการภาพยนตร์ค่ะทีนี้มาถึงอีเวนต์บ้าง ครับ อีเวนต์ที่กำลังจะจัดขึ้น ครับ Splash ใช่ค่ะ Soft Power ที Forum นี้แน่นอนว่าสิ่งที่คุณหมอพูดมาทั้งหมดนี่ไปดูตัวจริงได้หรือว่าไปดูแบบว่า ใช่ อีเวนต์เป็นได้เลยในงานนี้อยากให้คุณพูด ใช่ครับ หน่อยค่ะ คือ Splash Soft Power Forum เนี่ยเราจัดตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะฮะ ค่ะ จัดที่ศูนย์ชุมชนเศรษฐกิจเหมือนกัน ครับ แต่ปีที่แล้วเนี่ยเราจัดแค่2ฮอลล์คือฮอลล์1ฮอลล์2 อืม ปีนี้เราจัด4ฮอลล์ฮอลล์1 2 3 4แล้วยังมีห้องข้างบนชั้น L2 ทำเรื่อง Master Class เรื่อง Workshop ด้วยนะครับที่แตกต่างก็เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเรายังไม่มีรูปธรรมชัดเจนในแง่ของงานที่ทำเอามาอย่างที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับภาพยนตร์เนี่ยเพิ่งมาเกิดขึ้นหลังจากเราจัดงาน Splash เมื่อปีที่แล้วไปทั้งสิ้นนะครับนั้นปีนี้จะเปลี่ยนจากการนำเสนอนโยบาย Policy Showcase ปีนี้เราจะพูดถึง Business Showcase พูดถึงโอกาสทางธุรกิจโอกาสในชีวิตของคนนะครับงั้นรูปธรรมต่างๆเนี่ยจะเห็นมากมายถ้าหากเคยไปปีแล้วเนี่ยลบภาพปีแล้วไปเลยครับปีแล้วเนี่ยกับปีนี้คนละเรื่องเลยปีนี้ยิ่งใหญ่มากหลายๆพาวิเลียนอย่างเช่นดีไซน์พาวิเลียนคุณดวงฤทธิ์บุญนาคออกแบบมาเป็นอัศจรรย์ที่คนจะมานั่งแบบดูเรื่องเกี่ยวกับการนำเสนอของผลงานของดีไซเนอร์100 คนฟรอนต์100มีระดับปรมาจารย์อย่างคุณนิธิสถาปิตานนท์ซึ่งเป็นที่รู้จักของวงการออกแบบเนี่ยมาเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังอย่างของแฟชั่นก็จะทำเป็นแบบพาวิเลียนที่มีลักษณะของการ
ออกแบบโดยศิลปินศิลปาธรสูงขึ้นไป 7 เมตร แล้วก็ธีมปีนี้คือมูเตลูเอาพวกเสื้อหรือตัวอัญมณีมาใช้เรื่องเกี่ยวกับศรัทธาเข้ามาทำให้เกิดความน่าสนใจมากแล้วก็เป็นจุดขายที่ดีนะครับหรืออย่างมีอันหนึ่งคือเขาเรียกชื่อไทเวิร์สเนี่ยจะเป็นการยกระดับ O-Top ที่เราคุ้นเคยมา 20 ปีแล้วเนี่ยจะถูกยกระดับใหม่มีดีไซเนอร์ระดับโลกมาช่วยกันออกแบบเพราะเราเชื่อว่าทักษะฝีมือของคนไทยเนี่ยเยอะลงแรงลงแบบใช้สมาธิอะไรกันมากเนี่ยแบบแต่ว่าเราทำงานที่มันอาจจะเป็นดีไซน์แบบอาจจะไม่ได้ไปถึงเป็นระดับโลกได้ทีเดียวนั้นเราจะเอาดีไซเนอร์ระดับโลกเนี่ยมาออกแบบกันใหม่ก็จะได้เห็นชิ้นงานตัวอย่างประมาณ 70-80 ชิ้นเนี่ยที่จะมาโชว์เห็นว่านี่ไงO-Top เราสามารถจะก้าวไประดับโลกด้วยการออกแบบด้วยดีไซน์อย่างไรนะครับนอกจากนั้นก็จะมีเทศกาลอวดเมืองมีการเชิญ 12 จังหวัดที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายเนี่ยมานำเสนอว่าจะสร้างเทศกาลของจังหวัดตัวเองยังไงให้ได้รับความสนใจไม่ใช่ว่าไปเทศกาลที่จังหวัดไหนก็เหมือนกันหมดงั้นไม่ต้องไปที่ไหนก็ได้อันนี้ต่อไปแต่ละจังหวัดจะมีลักษณะของเทศกาลที่แตกต่างกันโอ้มันเยอะแยะแล้วก็รวมทั้งสปีกเกอร์ผู้พูดบนเวทีเนี่ยจะเป็นระดับโลกแล้วตอนนี้อย่างเช่นคนที่เป็นผู้กำกับของ Jurassic World แกเรต เบนเฟิร์ดก็จะมาพูดบนเวทีพาร์คชานวุกซึ่งเป็นผู้กำกับเกาหลีใต้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยเนี่ยพาร์คชานวุกกำกับเรื่อง Old Boys ถึงล่าสุดคือ Decision to Leave ที่ได้รางวัลเมืองคานส์เมื่อปี 2022 เขาจะมาอยู่บนเวทีด้วยเจมม่าชานดาราในCrazy Rich Asian แพทริก ชวาร์เซเนกเกอร์ซึ่งในไวท์โลตัสคุณพัทรีนีชูทนมีผู้ที่เป็นนักพัฒนาเป็นผู้จัดการด้านพัฒนาของ Roblox ถ้าเล่นเกมต้องรู้จัก Roblox มันเป็นแพลตฟอร์มที่คนที่เล่นเกมเนี่ยจะรู้จักกันดีมากมีอีกเยอะแยะจะไม่หมดนี่คือสปีกเกอร์ระดับโลกจะมาอยู่เวทีเนี่ย4 วันเต็มต้องเรียนว่าวันนี้เราปิดไปแล้วแต่ยังมีคนมาบอกว่าขอขึ้นเวทีไหมบอกไม่มีแล้วครับเวลาไม่เหลือแล้วครับก่อนหน้านี้ที่เราจะได้คุยกับคุณหมอเนี่ยเราก็สงสัยนะว่างานเนี่ยจัด8 9 10 11 4 วันเต็มบางคนก็ตั้งคำถามเขาไม่จัดวันหยุดหรือวันอะไรอย่างนี้เพื่อให้คนได้มาเยอะๆกันบ้างเหรอทำไมคุณหมอครับเราคิดตั้งแต่เริ่มต้นว่าถ้าหากเราอยากจะจัดเนี่ยเลยอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของเทศกาลเนี่ยจะต้องเป็นวันที่เป็นวันเรียนเพราะว่าเราอยากให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยที่เขาอยากจะมาหาโอกาสในชีวิตเนี่ยหาตัวตนว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไรในอนาคตข้างหน้าตัวเองเนี่ยมาได้รู้ว่ามันมีอุตสาหกรรมอะไรที่เขาน่าจะสามารถฝากความหวังไว้ได้บ้างนะฮะอีก2 วันเนี่ยต้องเป็นวันหยุดคำถามคือว่าแล้วทำไม10-11มันเป็นวันพฤหัสวันศุกร์ทำไมถึงไม่ไปเสาร์อาทิตย์เพราะว่าวันที่10เป็นวันอาสาฬหบูชา11เป็นวันเข้าพรรษาฉะนั้นเราจัด4 วันก็จะครึ่งหนึ่งก็จะเป็นวันธรรมดาอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นวันหยุดครับก็มีเหตุและผลนะว่าจริงๆแล้วคืออย่างซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็เพื่อเยาวชนคนรุ่นหลังด้วยที่จะเติบโตมาเป็นอนาคตของชาติเขาก็ต้องมาเรียนรู้เพื่อที่จะเอาไปใช้เพราะว่าเดี๋ยวนี้อย่างที่เรารู้กันเนอะการเรียนไม่ได้อยู่แค่ใช่ครับเราถึงได้ไปทำแคมปัสทัวร์ตอนนี้สำนักงานปยป.ออกไปตามโรงเรียนต่างไปโรงเรียนสตรีวิทยาศิริยา2สวนกุหลาบราชวิทยายม10 โรงเรียนตอนนี้ที่วางแผนกันไว้เนี่ยไปเล่าให้นักเรียนฟังเห็นบอกว่าได้คุยทางผู้บริหารโรงเรียนแล้วตอนแรกผู้บริหารโรงเรียนบอกเดี๋ยวเขาจะขอรับเรื่องแล้วไปเล่าต่อตอนนี้บอกไม่ละไปเล่าให้นักเรียนฟังเลยหน้าเสาธงแล้วก็เล่าทั้งหมดเลยว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นแล้วโรงเรียนบอกว่าพร้อมจะจัดทริปทัศนศึกษามาในช่วงวันที่8วันที่9ด้วยครับเมื่อตอนแรกเราพูดถึงภาพยนตร์มาแล้วปฏิเสธไม่ได้เลยว่าช่วงนี้มีภาพยนตร์เรื่องนึงกำลังแบบเป็นไวรัลเลยเขาเรียกว่าสงครามทรงด่วนซึ่งในเพจเนี่ยก็เพจของทักษะเนี่ยก็มีคุณธเนศวรากุลนุเคราะห์ใช่ก็เป็นนักร้องดังเป็นนักแสดงทำหลายอย่างมากก็ได้คือในเรื่องเนี่ยเขาจะชื่อเสียคณินเสียคณินเขาก็จะมาบอกเหมือนเป็นโค้ดนะคือผมเข้าไปดูมาเขาบอกว่าฝันปังดังรวยไอ้คำนี้มันมีที่มาไงครับเล่าถึงเสียคณินก่อนนะคุณธเนศวรากุลนุเคราะห์เนี่ยเป็นนักร้องที่ผมชื่นชมเพราะว่าออกอัลบั้มแรกนี่คือแดนซีวิไลตั้งแต่เมื่อ 2528 นะครับ40 ปีแล้วนะครับตอนนั้นดังมากเพลงนี้แล้วเป็นที่กล่าวขวัญของคนในยุคนั้นมากมายแล้วก็
ผมไม่เจอคุณธเนศเลยนะครับเมื่อล่าสุดเนี่ยมันเจอคุณธเนศในงานของสมาคมผู้กำกับที่ประกาศรางวัลภาพยนตร์แกก็เดินมาแล้วบอกว่าผมสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์เต็มที่คุณหมออยากให้ช่วยอะไรบอกได้เลยผมก็เลยว่าติดต่อไปว่าผมจะทำสเปลชคุณธเนศในฐานะเสียคณินที่กำลังดังจากสงครามส่งด่วนเนี่ยมาช่วยถ่ายได้ไหมเกี่ยวได้เลยงั้นแกก็บอกว่าเนี่ยพร้อมถ่ายแล้วก็บอกว่าต้องทำให้ซอฟต์พาวเวอร์ของเราเนี่ยไปสู่ระดับโลกแล้วก็ทำให้คนไทยเนี่ยได้มีโอกาสที่จะนำเสนอสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมของเราแล้วก็สร้างรายได้ด้วยฝันปังดังรวยเนี่ยมาจากสิ่งที่เราทำนิทรรศการเมื่อ3 ปีที่แล้วนะจริงๆตั้งแต่2565เราจัดในงานในสัปดาห์หนังสือแห่งชาติแล้วก็นำเสนอว่าซอฟต์พาวเวอร์มันไม่ใช่เป็นเรื่องบอกว่าการเมืองเราของประเทศเราจะไปครอบงำคนนู้นอยากจะสร้างอิทธิพลทางการเมืองไม่ใช่เราต้องการทำซอฟต์พาวเวอร์ในมุมเรื่องเศรษฐกิจนั้นซอฟต์พาวเวอร์ต้องเป็นสุดท้ายแล้วบอททอมไลน์หรือบรรทัดสุดท้ายที่เขาพูดถึงเนี่ยจะต้องทำให้เรารวยนั้นมันต้องทำให้เริ่มต้นจากความฝันก่อนนั้นถ้าหากเรามีของดีอยู่ในมือเราต้องฝันก่อนว่าเราต้องไปให้ไกลให้ได้พอฝันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องวางแผนอย่างเป็นระบบให้ดังพอดังเสร็จแล้วมันไม่ใช่แค่ดังแค่เท่อะมันต้องรวยนั้นสุดท้ายต้องมาเป็นรายได้ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นถึงได้สุขมาเป็นคำว่าฝันปังดังรวยด้วยซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ในความหมายของเราไม่ใช่อยากจะไปลุกรานใครไปมีอิทธิพลกับใครในเชิงทางการเมืองทางการทหารแต่เราอยากจะเป็นที่รักมีเสน่ห์ที่หวานไปทั่วโลกแล้วทุกคนรักเราแล้วก็ทุกคนพร้อมที่จะสนับสนุนเราทำให้เรารวยเป็นรูปธรรมไม่ใช่แค่นามธรรมที่เราแบบจับต้องไม่ได้อันนี้พอได้เงินมาคนเรียกว่าอะไรมีกินมีใช้อะไรใช่ครับถือว่าคุณหมอเมื่อกี้ปิดได้ปังมาก คือปิดจบได้แบบว่าปังมากใช่ค่ะก็เริ่มจากความฝันแต่ว่าจริงๆอย่างที่บอกไปบอกว่าถ้าฝันอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องตั้งงานตั้งอาชีพให้กับแบบเราให้ครอบครัวแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเห็นอย่างที่คุณหมอบอกค่ะถ้าเราเห็นแบบว่าประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยเราก็อยากที่จะเป็นอย่างนั้นบ้างแล้วก็จริงๆมีหลายสาขามากๆเลยค่ะแล้วก็น่าสนใจมากๆแล้วประเด็นปีนี้ก็คือยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วแน่นอนเพราะว่าแบบหลายๆคนไปมาก็ตามโซเชียลอะค่ะที่ไปย้อนดูมาโอ้โหแบบดีมากแล้วบางทีไปกระทบไหล่กับคนที่เราแบบเป็นไอดอลในด้านนั้นๆที่แบบค่อนข้างเยอะมากๆอ่ะปีนี้4 ฮอลล์ด้วยกันใช่ไหมคะ4 ฮอลล์ครับ4 ฮอลล์ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิติ์และจริงๆมีอีกงานหนึ่งที่ต่อเนื่องกันด้วยนะครับก็คืองาน TCX ไทยContent Experience เป็นของอุตสาหกรรมภาพยนตร์เขาจองฮอลล์ที่5อยู่ข้างล่างแต่เขาจัดวันที่ 11-13 จะโชว์เรื่องเกี่ยวเทคโนโลยีทั้งหมดของภาพยนตร์นะฮะแล้วเขาคาดหวังว่านี่จะเป็นงานโชว์เทคโนโลยีของภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนในอนาคตเช่นเดียวกันครับอีกอันหนึ่งก็คือที่หัวลำโพงวันที่ 9 ช่วงคาบเกี่ยวตรงกลางเนี่ยมิลลิกับศิลปินเพลงอาเซียนจะขึ้นเวทีที่หัวลำโพงจัดโดย ATA Rising ซึ่งเป็นพาร์ทเนอร์กับทักก้า ATA Rising เป็นบริษัทดนตรีระดับโลกเขาอยู่ที่ LA เป็นคนที่สนับสนุนอย่างแจ็คสันหวังมีดราก้อนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มิลลิก็ไปขึ้น Head in the Clouds ในงานของ ATA Rising เนี่ยกับโบขาวมาแล้วนั้นตรงเนี้ยก็จะมีงานวันที่ 9 ที่หัวลำโพงเพื่อที่จะบอกว่าเอาละเราจะทำให้ช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 7 เนี่ยเป็นช่วงที่กรุงเทพจะมีชีวิตชีวามากที่สุดช่วงนี้สัปดาห์แห่งซอฟต์พาวเวอร์แห่ง Colorful ของ เหมือนเป็นสีสันของกรุงเทพในช่วงนั้นเหมือนกันนะคะอ่ะจดอีเวนต์ไว้ถ้าใครว่างหรือว่าตั้งใจเลยดีกว่าอยากให้ทุกคนตั้งใจไปงานอีเวนต์มากๆเลยนะคะที่คุณหมอเช็คลิสต์มาให้เมื่อกี้หรือว่าถ้าฟังไม่ทันยังไงก็เก็บคิดไว้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะก็ไปกันเยอะๆค่ะไปหาโอกาสไปสร้างแรงบันดาลใจด้วยกันค่ะวันนี้คุยกับตัวจริงนะคะต้องขอบคุณคุณหมอเลียบนะคะวันนี้ที่มาร่วมรายการมาให้เจาะลึกต่างๆเลยแล้วก็มาเชิญชวนด้วยอีกรอบนึงได้ไหมคะเชิญชวนร่วมงานทักก้าถ้าคุณมีความฝันถ้าคุณอยากทำให้ความฝันเป็นจริงแล้วความฝันนั้นนำมาสู่ชีวิตที่ดีขึ้นร่ำรวยเงินทองร่ำรวยโชคลาภร่ำรวยสุขภาพมาที่งาน Splash Soft Power Forum 2025 ครับ
มาฝันปังดังรวยไปด้วยกันครับ ใช่ค่ะ แล้วก็พบกับพวกเราทั้ง 3 คนได้ในงานด้วยนะคะ เดี๋ยวเอิร์ธกับโกก็จะไปงานตั้งแต่วันที่ 8 เลย ใช่ จะเจอกันได้นะคะอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคุยกับตัวจริงค่ะ แล้ว EP หน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจติดตามกันต่อนะคะ